คนญี่ปุ่นรู้สึกอย่างไรเมื่อมาทำงานที่ประเทศไทยวันนี้ทางอัพคอมเมนต์ได้รวบรวมบทความต่างๆเกี่ยวกับคนญี่ปุ่นว่ารู้สึกอย่างไรเมื่อมาทำงานที่ประเทศไทยมาให้เพื่อนๆฟังกันนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่บทความที่มีชื่อว่าญี่ปุ่นละลาได้มาทำงานที่ไทยนะครับซึ่งเป็นบทความของคุณพิชรัตน์จากเว็บไซต์ marumura.com บทความว่าไว้อย่างนี้นะครับในประเทศไทยมีจำนวนคนญี่ปุ่นมาทำงานเป็นจำนวนมากบางคนเมื่อหมดสัญญาการจ้างงานที่ไทยก็ลาออกเพราะปฏิเสธที่จะย้ายกลับญี่ปุ่นแต่สมัครงานเพื่ออยู่ไทยแบบถาวรซะเลยจึงลองสอบถามเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นดูว่าเหตุใดจึงเป็นอย่างนั้นเนื่องจากจำนวนประชากรของญี่ปุ่นที่ลดลงเรื่อยๆบริษัทญี่ปุ่นส่วนใหญ่จึงยังคงเดินหน้าขยายธุรกิจไปต่างประเทศเพื่อเพิ่มความสามารถในการผลิตสินค้าและขายให้ลูกค้าตลาดต่างประเทศที่มีความต้องการในการซื้อสูงสำหรับในประเทศไทยมีจำนวนคนญี่ปุ่นมาทำงานเป็นจำนวนมากบางคนเมื่อหมดสัญญาการจ้างงานที่ไทยก็ลาออกเพราะปฏิเสธที่จะย้ายกลับญี่ปุ่นแต่สมัครงานเพื่ออยู่ไทยแบบถาวรซะเลยบางคนเมื่อเกษียณอายุที่ญี่ปุ่นก็ย้ายมาตั้งถิ่นฐานในไทยในช่วงบั้นปลายได้ลองสอบถามเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นดูว่าเหตุใดคนญี่ปุ่นจึงอยากมาทำงานที่ไทยคำตอบก็มีอยู่ว่าข้อ 1. อาหารอร่อยถึงแม้คนญี่ปุ่นหลายๆคนจะไม่ชอบทานผักชีเพราะกลิ่นของมันก็ตามคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ยังคงชื่นชอบอาหารไทยบางคนบอกรู้สึกประทับใจเรื่องอาหารการกินของไทยมากเพราะสามารถหาร้านอาหารได้ในทุกๆที่ 24 ชั่วโมงสำคัญยังมีแหล่งอาหารที่ขายเป็นรถเข็นซึ่งหาได้ยากในญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นบางคนที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมและไม่นิยมรับประทานอาหารไทยก็สามารถหาอาหารญี่ปุ่นรับประทานได้ง่ายเพราะจำนวนร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ไม่มีทางอดข้อ 2. แหล่งบันเทิงราคาย่อมเยาอีกหนึ่งเหตุผลที่คนญี่ปุ่นชอบประเทศไทยคือมีกิจกรรมรื่นเริงบันเทิงใจที่สามารถเลือกได้เพราะหากทำกิจกรรมเหล่านี้ในญี่ปุ่นจะมีราคาแพงมากกิจกรรมที่ชาวญี่ปุ่นชอบเช่นการนวดแผนไทยคาราโอเกะสถานบันเทิงยามราตรีเช่นทานิยะคนญี่ปุ่นที่มาไทยส่วนใหญ่ยังนิยมตีกอล์ฟเพราะราคาค่าตีกอล์ฟที่ญี่ปุ่นประมาณ 30,000 เยนขึ้นไปแต่หากตีในไทยราคาเพียงประมาณ 1 ใน 3ของญี่ปุ่นนอกจากนี้ประเทศไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายตามต่างจังหวัดค่าที่พักก็ไม่แพงจนเกินไปนักข้อ 3. สวัสดิการดีคนญี่ปุ่นที่ได้รับมอบหมายให้มาทำงานที่ไทยจะได้รับสวัสดิการต่างๆเช่นที่พักคอนโดมิเนียมหรูกลางกรุงรถยนต์พร้อมคนขับซึ่งหากถูกส่งไปประเทศอเมริกาหรือยุโรปที่ค่าครองชีพสูงก็อาจจะไม่ได้รับสวัสดิการแบบนี้อาจได้รับค่าเช่าห้องพักเล็กๆอาจมีรถยนต์ให้แต่ต้องขับเองเพราะราคาแพงเกินไปที่จะจ้างคนขับนอกจากนี้ในบางบริษัทยังมีสวัสดิการคนขับรถไว้บริการภรรยาและยังช่วยออกค่าเล่าเรียนลูกให้อีกด้วยจะมีอะไรดีไปกว่านี้ล่ะข้อ 4. โอกาสในการออมเงินคนญี่ปุ่นกล่าวกันว่าหากทำงานที่ญี่ปุ่นไม่มีโอกาสเก็บเงินซื้อบ้านได้เลยเนื่องจากค่าที่พักที่แสนแพงและค่าครองชีพสูงเวอร์คนญี่ปุ่นที่ได้รับโอกาสมาทำงานต่างประเทศจะได้รับเงินเดือน2 เท่านอกจากนี้ยังไม่ต้องจ่ายค่าบ้านค่าเดินทางเองค่าครองชีพก็นับว่าถูกเมื่อเทียบกับเงินเดือนที่ได้รับจึงถือเป็นโอกาสทองที่จะได้ออมเงินเก็บไว้ใช้ในอนาคตข้อที่ 5. การเปิดรับของคนไทยคนไทยคุ้นชินกับวัฒนธรรมความเป็นญี่ปุ่นอย่างผู้เขียนโตมากับการ์ตูนโดราเอมอนอาราเร่เบจิต้าโงกุลอิคิวซังหม้อหุงข้าวโตชิบ้าตู้เย็น Panasonic นาฬิกาคาซิโอรถยนต์โตโยต้าหนังซีรีส์ดารานักร้องญี่ปุ่น
เราชอบทานอาหารญี่ปุ่นชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นทำให้คนญี่ปุ่นรู้สึกว่าคนไทยเป็นมิตรกับคนญี่ปุ่นและเนื่องจากมีคนญี่ปุ่นที่ทำงานอยู่ที่ไทยเป็นจำนวนมากเลยมีกลุ่มสมาคมคนญี่ปุ่นมากมายส่วนภรรยาที่ติดตามสามีมาก็ยังมีกลุ่มสมาคมแม่บ้านชาวญี่ปุ่นด้วยข้อ 6 สาธารณูปโภคพื้นฐานดีประเทศไทยมีไฟฟ้าน้ำประปาระบบโทรคมนาคมอินเทอร์เน็ตที่ดีเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศที่ยังไฟฟ้าติดดับโดยเฉพาะระบบการคมนาคมขนส่งที่สะดวกสบายมีทางด่วนรถไฟฟ้ารถใต้ดินที่สามารถคมนาคมเองได้ทำให้คนญี่ปุ่นสามารถปรับตัวใช้ชีวิตได้อย่างไม่ลำบากข้อ 7 บรรยากาศสบายคนญี่ปุ่นบอกว่าคนไทยใจดีมีน้ำใจนอกจากนี้ยังมีคนไทยจำนวนมากที่พูดญี่ปุ่นได้ทำให้สะดวกในการสื่อสารบรรยากาศก็ไม่ค่อยเครียดเหมือนการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันในออฟฟิศที่ทุกคนคาดหวังว่าจะต้องทำงานหนักมาเช้ากลับดึกและสภาวะที่จะต้องแข่งแย่งการซื้อของรับประทานอาหารหรือการโดยสารรถไฟในช่วงเวลาเร่งด่วนไหนจะต้องคิดมากเรื่องค่าครองชีพที่สูงลิบไม่สมกับเงินเดือนที่ได้รับมาอยู่ไทยจะชิวๆสบายๆข้อ 8 มีตำแหน่งงานที่ดีโดยส่วนมากพนักงานที่ญี่ปุ่นได้รับมอบหมายมาทำงานที่ไทยจะได้รับโอกาสในการสร้างผลงานเพราะไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีความสำคัญในด้านธุรกิจคนญี่ปุ่นส่วนมากจึงได้รับตำแหน่งที่สูงอันนี้ขึ้นกับบางบริษัทเพราะบริษัทที่ผู้เขียนทำงานอยู่มีคนไทยที่ตำแหน่งสูงกว่าคนญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากแต่ในหลายๆบริษัทอาจจะมีการบ่นว่าคนญี่ปุ่นบางคนยังเด็กๆอยู่ไม่ได้มีประสบการณ์มากแต่มาอยู่ไทยกลับมีตำแหน่งสูงตอนอยู่บริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นมีการแข่งขันกันสูงทำให้ขึ้นตำแหน่งได้ยากหลายๆคนตอนอยู่ญี่ปุ่นไม่ได้มีตำแหน่งสูงมากแต่พอมาไทยก็ได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการแน่นอนว่าในทางจิตวิทยาอาจจะทำให้เขาเหล่านั้นรู้สึกดีขึ้นครับเรามาต่อกันที่บทความต่อไปนะครับบทความนี้มีชื่อว่าทำไมคนญี่ปุ่นที่มาอยู่เมืองไทยแล้วไม่คิดอยากกลับญี่ปุ่นจากเว็บไซต์ตีลังกา .com บทความเขาว่าไว้ดังนี้นะครับได้ยินอยู่บ่อยๆครั้งว่าคนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่อยากอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นทั้งที่เป็นดินแดนบ้านเกิดของตัวเองพอย้ายมาอยู่เมืองไทยระยะเวลาหนึ่งด้วยเหตุผลของการทำงานก็ไม่ค่อยอยากกลับไปอยู่ญี่ปุ่นกันเมื่อถึงเวลาต้องกลับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเคยสงสัยกันบ้างไหมเราก็เลยไปหาเหตุผลจากคนญี่ปุ่นที่มาทำงานในประเทศไทยจำนวนหนึ่งซึ่งพอจะสรุปเหตุผลได้ดังนี้พอชินกับวิถีชีวิตแบบไทยๆแล้วถ้าต้องกลับญี่ปุ่นก็คงหนีไม่พ้นการต้องมานั่งปรับตัวกับการใช้ชีวิตใหม่หลายคนบอกว่าแค่คิดก็รู้สึกเหนื่อยและน่าจะลำบากพอดูในช่วงแรกถ้าจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบญี่ปุ่นอีกเพราะมันเหมือนกับว่าต้องกลับไปเริ่มต้นปรับตัวใหม่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้บางคนก็กังวลว่าอาจจะปรับตัวไม่ได้กลัวจะอึดอัดในกรอบสังคมการทำงานของญี่ปุ่นที่มีความเคร่งครัดเข้มงวดในหลายๆด้านนอกจากนี้คนญี่ปุ่นยังเล่าให้ฟังอีกว่ามีบางบริษัทญี่ปุ่นมักจะไม่ค่อยอยากรับคนที่อยู่ต่างประเทศนานๆเพราะกลัวเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรแบบญี่ปุ่นจ๋าๆไม่ได้และจะมีปัญหาตามมาทีหลังจะเห็นว่าแตกต่างกับแนวคิดของคนไทยอยู่นิดนึงตรงที่คนไทยมักมีค่านิยมเหอของนอกเหอลูกครึ่งอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นในเคสนี้ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะยิ้มรับเบลคัมแน่นอนเพราะอย่างน้อยที่สุดก็ได้เปรียบเรื่องภาษาต่างประเทศและอาจมีไอเดียหรือมุมมองใหม่ๆที่ทันสมัยที่อาจจะเป็นประโยชน์และช่วยสนับสนุนในการทำงานได้อีกด้วยสังคมญี่ปุ่นมีทัศนคติค่อนข้างปิดแคบเข้มงวดไปหมดทุกเรื่อง
ดูเหมือนว่าข้อนี้น่าจะเป็นเหตุผลใหญ่สุดสำหรับคนญี่ปุ่นรุ่นใหม่เลยแม้แต่คนญี่ปุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันที่ยังไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศยังมีความคิดความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันพวกเขามองว่าสังคมญี่ปุ่นปฏิเสธความเป็นปัจเจกชนต่อให้ญี่ปุ่นมีเทคโนโลยีมากมายที่สร้างความสะดวกสบายหลายสิ่งมากแค่ไหนก็ตามแต่การใช้ชีวิตในญี่ปุ่นก็ทำให้รู้สึกอึดอัดอยู่เสมอถึงแม้ว่าการมาอยู่ต่างประเทศอย่างเช่นเมืองไทยในช่วงแรกๆยอมรับว่ามันช่างไม่เข้าที่เข้าทางเสียจริงมีอะไรที่ต้องปรับตัวเยอะมากเลยแต่กลับไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนเวลาอยู่ที่ญี่ปุ่นมีพลญี่ปุ่นชาวเกียวโตคนหนึ่งเขาเคยพูดให้ฟังว่าการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นจะได้รับความกดดันแฝงจากสภาพสังคมที่มีกรอบหรือขอบเขตของการกระทำภายใต้กฎเกณฑ์ที่ไร้คำพูดจะทำอะไรทีก็ต้องแคร์สายตาคนอื่นอยู่เสมอต้องทำให้เหมือนกับคนอื่นๆหากทำอะไรออกนอกกรอบที่ตีไว้โดยสังคมแล้วล่ะก็จะถูกมองว่าแปลกและไม่ได้รับการยอมรับให้เข้าพวกแล้วก็จะถูกกระแสสังคมลงโทษโดยปริยายรวมทั้งการสร้างค่านิยมที่ไม่ยอมรับความแตกต่างให้เกิดขึ้นในวงกว้างอีกด้วยส่วนการใช้ชีวิตในต่างประเทศอย่างมาอยู่ที่เมืองไทยนั้นทำให้พวกเขารู้สึกเป็นอิสระไม่กลัวไม่อึดอัดว่าจะทำตัวต่างจากคนอื่นเขาไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเตะออกจากกลุ่มเมื่อไหร่และจะสามารถกลับเข้ากลุ่มใหม่ได้อีกหรือไม่ทำให้รู้สึกอิสระเสรีกับการเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริงไม่ต้องมานั่งพยายามทำตัวเป็นคนอื่นอีกต่อไปและนี่คือความสุขและเสน่ห์ของการใช้ชีวิตที่เมืองไทยและนอกจากนี้นะครับเหตุผลอื่นๆนะครับเพิ่มเติมจากคอลัมน์เรื่องเล่าสะพายญี่ปุ่นโดยคุณซาระซังนะครับได้ให้เหตุผลเพิ่มเติมไว้ดังนี้สิทธิที่ไม่เท่าเทียมกันของหญิงและชายดูเหมือนว่าสังคมญี่ปุ่นจะยังคงไม่ได้ต้องการผู้หญิงในภาคแรงงานมากนักไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนหรือสมัยนี้แม้จะมีความสามารถก็ยากที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหากเป็นผู้หญิงมีคนญี่ปุ่นบางคนบอกว่าหากอายุเข้าวัย30แล้วยังไม่แต่งงานก็ยังมีสิทธิ์โดนทั้งผู้ชายหรือรุ่นน้องผู้หญิงปฏิบัติด้วยกันแบบป้าและโดนกระแนะกระแหนไม่ว่าจะทำงานเก่งหรือไม่ก็ตามบรรดาผู้หญิงญี่ปุ่นที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาระยะหนึ่งเล่าว่าพอจะกลับไปอยู่ญี่ปุ่นก็อายุมากขึ้นแล้วยิ่งมีโอกาสในการได้งานยากขึ้นไปอีกดังนั้นการอยู่ในประเทศอื่นที่ไม่ได้กดขี่สิทธิสตรีมากนักจึงทำให้พวกเธอสามารถทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้ทั้งยังได้รับความเคารพในความคิดเห็นด้วยแม้จะเป็นผู้หญิงหากกลับไปอยู่ที่ญี่ปุ่นคงมีแต่ต้องกินแกลบท่าเดียวเพราะไม่มีโอกาสในการหาเลี้ยงปากท้องเท่าใดนักถ้าไม่ใช่ว่าจะทำธุรกิจเองแล้วก็คงหางานได้ยากมากโอกาสในการทำงานและสถานะของผู้หญิงที่ดีกว่าในต่างประเทศจึงทำให้ผู้หญิงญี่ปุ่นไม่อยากกลับไปอยู่ประเทศตัวเองข้อต่อไปนะครับไม่อยากให้ลูกเรียนในญี่ปุ่นบรรดาพ่อแม่ชาวญี่ปุ่นบอกว่าพอได้มาอยู่ต่างประเทศแล้วก็ตระหนักว่าแม้ว่าโลกปัจจุบันจะเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์แล้วแต่สังคมญี่ปุ่นยังล้าหลังอยู่มากในเรื่องการยอมรับความหลากหลายดังนั้นพวกเขาจึงอยากให้ลูกได้เรียนในต่างประเทศซึ่งมีค่านิยมวิธีคิดและวัฒนธรรมที่หลากหลายจะได้เติบโตมาเป็นคนที่มีความคิดแบบยืดหยุ่นมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่าแถมบางคนลูกเป็นลูกครึ่งก็กลัวว่าถ้าไปเรียนในโรงเรียนญี่ปุ่นก็จะโดนเพื่อนเปรียบเทียบและโดนกลั่นแกล้งซึ่งเป็นปัญหาเพิ่มมาอีกเหตุผลทั้งหมดดูจะเป็นเหตุผลที่คนญี่ปุ่นในต่างแดนจำนวนหนึ่งเห็นร่วมกันครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสามารถเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ